我是你的宝宝ตะวันนะคะและข้างๆเราคือไอล่าค่ะสวัสดีค่ะไอล่าค่ะเป็นดาราแล้วก็ไอดอลสาวนะคะยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ตะวันนะคะเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วค่ะอย่าลืมทำตามกฎด้วยนะคะคุณไอล่าออมรู้สึกว่ามันแตกต่างตรงที่เหมือนกับคือมันเป็นคือเขาออกแบบคาแรคเตอร์ให้มันแบบเหมือนเราเหมือนพวกเรามากขึ้นคือคนนี้ก็จะมีความนิ่งมากแล้วก็คนนี้ก็จะมีความแบบ energy ล้นๆมีความแสบมีความอะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะแล้วก็ความต่างมันคือเราสนิทกันแล้วนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องจูนเรื่องความสนิทสนมเยอะแต่อาจจะปรับเรื่องคาแรคเตอร์ของตัวละครมากกว่าแบบทำให้มันชัดทำให้มันต่างจากเรื่องใจซ่อนหลักค่ะอืมหลิงว่าความต่างอีกอันหนึ่งก็คือนอกจากว่าเราแบบเคยร่วมงานใจซ่อนรักมาแล้วมันเหมือนแบบฉากแรกที่เราจูบกันบนเพดานมันเหมือนเราแบบเหมือนเคยจูบมาแล้วแต่ว่าจริงๆเราต้องแบบไม่เคยจูบมาก่อนฉันก็ต้องปรับกลับไปว่าแบบต้องลดลงมาหน่อยเพราะว่าความสนิทของเรามันมันเกินตัวละครไปหน่ใช่อยใช่ลบหน่อยค่ะ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เพดานนะดาดฟ้าอ๋อดาดฟ้าใช่คือดาดฟ้าที่แบบยิงปืนอ่ะที่มีเลเซอร์ที่บอกรักไอล่านั่นแหละซีนนั้นตอนแรกแบบจูบจูบไปแต่ว่าจริงๆมันต้องแบบไม่เคยจูบก็เลยไปจบได้แล้วแบบใช่มันก็เลยแบบต้องลดหน่อยค่ะจริงๆเหมือนยังไม่ผ่านการเวิร์กช็อปค่ะเรื่องนี้อืมคือณตอนเนี้ยเวลาที่อัดคือยังไม่ผ่านการเวิร์กช็อปเราก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนได้บ้างแต่เท่าที่ฟังพี่ผู้กำกับมาก็คือพี่นายบอกว่าให้เป็นตัวเราเลยค่ะสำหรับหลีกนะคะน่าจะกระบวนความคิดแล้วก็การกระทำของตัวละครจะต่างกัน เช่นสมมติเอ่อตัวละครตะวันอาจจะเป็นคนที่แบบสังเกตการณ์ทุกอย่างแล้วก็เก็บไว้ในใจแล้วถ้าไม่ถึงขั้นสุดอาจจะไม่พูดแต่ของพี่หมอจะแบบมันขั้นกว่าหมายความว่าเขาจะมีความแบบคอนโทรลมีความเป็นเป็นผู้มีอำนาจมากกว่าใช่ แล้วเหมือนพี่หมอเขาเป็นอะไรเขาจะแสดงออกเลยนะใช่อืม อาจจะคุมบางครั้งก็หลุดคุมไม่ได้แต่อันนี้ก็จะมีความแบบกุ้มกลิ่มมีความแบบเก็บในใจมากสำหรับออมคิดว่าในใจซ่อนรักอ่ะเอิญเขาจะมีความเด็กกว่าแล้วก็มีความหวานมีความแบบสวีทแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบซอฟต์มากกว่าแต่ว่าสำหรับในตัวไอร่าเขาจะมีความเปรี้ยวมีความแบบกล้าพูดกล้าแสดงออกมีความอะไรอย่างงี้มากกว่าน้องเอิญอาจจะกล้าแสดงออกแค่กับพี่หมอนะอะบางทีสมมติแต่ว่าแบบไอร่าคือแบบเขาแบบไปขั้นกว่าแล้วอ่ะเขาเป็นไอดอลที่แบบกล้าเต้นกล้าร้องต่อหน้าคนอื่นซึ่งบางครั้งตัวออมเองก็ ยังไม่กล้าทำเลยเขาจะมีความมั่นใจสูงมากแล้วก็เปรี้ยวมากเป็นคนขี้อ้อนเหมือนขี้อ้อนมากๆแล้วก็นิสัยน่ารักคะแนน อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยแล้วก็แบบเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่รอบข้างแล้วก็ชอบนอนสุดของพี่หลิงหลิงเหรอออมคิดว่าพี่หลิงหลิงอะเป็นคนที่นิ่งมากแล้วก็แบบ emotional stable สุดๆคือแบบคือออมว่าเขาเป็นแบบผู้ใหญ่มากเขามีความมาชัวร์มากๆต้องบอกเลยว่าใครที่ทำให้หลีกโหได้นี่คือสุดยอดนะคะแล้วก็อืมชอบเทคแคร์พวกอื่นรู้สึกว่าอยู่กับพี่หลิงแล้วเหมือนมีคนดูแลก็เลยร่วมกับอยากให้ น้องออมน้องออมน่าจะอยากได้บทที่แบบท้าทายกว่านี้หมายถึงว่าแบบน่าจะแต่ตอนแรกคืออยากได้เป็นผีอ่ะงั้นเอาเป็นผีอิโมชัน a ลสุดๆแล้วก็ดีไปมันมีปมแบบว่ามีความฟีลแฟลชแบ็กฟีลแฟลชแบ็กใช่เออ ที่แบบรักมนุษย์คนหนึ่งที่แบบทำยังไงถึงกลับไปแบบได้เจอได้รักอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายไม่ได้รักผู้ฟิล เขียนบทคะ
เราได้พล็อตจากหลิงหลิงฟังแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนและเอาออมและหลิงไปเล่นนะคะ เออได้เธอบ้าง คำถามมีอยู่ว่าอะไรนะ ถ้าเธอเป็นผู้กำกับอ่ะเธออยากให้ อ๋อ เธอเล่นเป็นอะไร ของพี่หลิงหลิงอ่ะออมอ่ะอยากให้พี่หลิงหลิงเล่นบทแบบ เป็นคนจนอ่ะ คือพี่หลิงหลิงอ่ะเป็น จั คน น ทรก็จนนะจริง ใช่ แต่กดไม่ลงอ่ะ คือมันจะมีละครอยู่เรื่องหนึ่งชื่อหนึ่งในร้อย My Cherry Amour ๆเออ ใช่ไหม เรียลโม ซึ่งพี่หลิงหลิงอ่ะ เล่นเป็นจันทรแล้วคือพี่หลิงหลิงไม่เหมือนคนจนเลย คือออมอ่ะยังไม่ได้เริ่มดูใช่ปะแล้วออมมาไปดูอ้าวพี่หลิงหลิงเขาเป็นคุณหนูคุณนายเหรออ้าวเป็นคนจน เป็นคนจนดูได้ไม่ได้ดูจากหน้านะดูจากบ้าน ใช่ดู ฉัน แต่ เพิ่ง ที่ รู้ อยู่ ว่าหลิ อาง หลิ ศั ง ย เป็นคนจนตอนตอนมาดูบ้านจันทร อ๋อ คือแบบความ บ้านไม้อ่ะ บ้านใหม่คือทรงผมและการแต่งหน้าน้อยและการแต่งตัวไม่ได้ทำให้เขาดูจนลงเลย ใช่ ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษของหลิงหลิงเขาได้กดไม่ลง เป็นบทบาทใหม่ๆ ที่พวกคุณไม่ควรพลาด อบอุ่นหัวใจ อ๋อ กอดไง ใช่ we always hug ใช่กอดให้กำลังใจ อืม กอดหมาไง กอดหมาค่ะ กอด ใช่แต่จ อยู่ ริง บ้าน ๆ จะบอกว่าช่วงนี้ก็แอบจัดการไม่ได้นิดหน่อยระหว่างแบบเรื่องเรียนเรื่องงานแล้วก็เรื่องงาน แล้วก็เรื่องงาน คือตอนนี้กลายเป็นว่าแบบเหมือนทุกอย่างมันแบบผสมกันหมดเลย แล้วก็พยายามหาทางรีแลกซ์อยู่ ซึ่งหายังไม่เจอเลย พี่หลิงมีวิธีก็บอกด้วยนะ พี่ก็กำลังตามหาวิธีนั้นอยู่ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะด้วยนะคะ สู้ ก็พยายามหาใช่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ๆ นั่ ก็ นแห คื ละ อกอดหมา กอดหมา กอดอุ้มเขา วันนี้เป็นหมาน้อยนะ วันนี้เป็นหมาน้อย เธอ เธอ เป็น จะ หมา ขี้อ้อนฉันบอกให้ หมาน้อยทุกวัน โอเค เซฟโซนแบบเพื่อนล่ะคะหลิงคิดว่าเซฟโซนแบบคนรักอะเราจะสามารถปล่อยได้มากกว่าเพื่อนเยอะกว่าเขาเรียกว่าอะไรหมายถึงว่ามันจะมีความเป็นครอบครัวมากกว่า มีความเป็นfamily มากกว่า คนรักมันจะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครอบครัวแล้วก็เป็นทั้งคนรักได้อะนึกออกเปล่า? สำหรับออมสำหรับเพื่อนกับคนรักจริง ๆ ก็คือไม่ต่างกันเท่าไรแต่แค่ออมรู้สึกว่าคนรักต่างกันตรงที่เขาเหมือนคนในครอบครัว ใช่ และเราสามารถเล่าทุกเรื่องให้เขาฟังได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ judge เรา แล้วเขาก็จะพร้อมเข้าใจเขาจะพร้อมเข้าใจแล้วก็ดึงเราคือหมายถึงว่า ใช่ หาทางออกช่วยเราอะไรอย่าง ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนพอเราปรึกษาเขาจะมีวิธีแบบวิธีทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก แล้วก็เรื่องเล็กก็คือเป็นไม่เป็นเรื่องเลยอย่างเงี้ยคือแบบมันจะทุกอย่างมันจะง่ายไปหมด ไม่ต้องผ่านกระบวนการการคิดเยอะและเป็นตัวเองได้มาก อ๋อคิดออก พี่หลิงหลิงชอบตักข้าวให้เวลาอยู่บนโต๊ะอาหารใหญ่ ๆ คือบางครั้งพอเรากินข้าวกับคนเยอะๆอะเราก็จะแบบมีความเขินอายในการจะแบบตักข้าวอะไรอย่างเงี้ย พี่หลิงจะเป็นคนแรกที่อาสาสมัครในการตักข้าว เพราะว่า และฉันก็ไม่ต้องกลัวหิวอีกต่อไปนะคะ ในการกินข้าวโต๊ะใหญ่ ออมแบบอันนี้ไงไม่ค่อยกินพี่ก็เลยตักให้กินเยอะๆนะลูก ฉันเป็นลูกเธอเหรอ ใช่ 我是你的宝宝 เดี๋ยวนี้รู้เยอะแล้วไม่ได้แล้วตอบ 那我是你的朋友 โอเค ก็สำหรับออมเหรอออมก็จริงๆมีหลายอย่างนะที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจอะก็หนึ่งในนั้นเหรอ เวลาแบบเราทำอะไรผิดพลาดหรือว่าเราแบบเหมือนคือน้องออมจะชอบพูดว่าแบบไม่เป็นไรค่ะเจอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักมาก I love you ลิงลิง อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง I love you จริงๆ แต่ต่างกัน7 ปีนะ แต่เรียกเขาหลิงหลิง ใช่ โทษค่ะพี่ แต่ คือหนูแบบ ไม่ สนุก แต่หลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าห่างกัน7 ปีก็จะมีความรักที่ถูกเปิดเผยไม่ได้
ก็จะมาแชร์กันหมายถึงว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันอะจะชอบพูดเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งแต่บอกไม่ได้นะคะ แต่บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น ไม่ ค ได้ วาม นะ ลับ คะ ระหว่างเราสองคน ใช่ แล้วเราก็เมาส์กันให้แฟดเลย เวลาเราอยู่กันสองคนไม่มีทีมงานอยู่รอบๆเราก็จะแบบ อย่างงี้ ใช่ วันนี้ผมอยากกลับบ้านไปนอนจังเลยครับ ผมไม่อยากไปไหนต่อแล้วครับ เป็น introvert ช่วงนี้ผมอยากไปกลับบ้านจังเลยครับ เดี๋ยวเจ๊พากลับ เดี๋ยวเจ๊จะเสร็จงาน จะรีบเสร็จงานแล้วก็รีบให้กลับบ้านนะ มีสิ่งหนึ่งที่หลิงรู้สึกว่าหลิงอยากเรียนรู้จากน้องออมตลอดก็คือ การที่นางเอามือขึ้นมาแล้วก็ลงมาแล้วก็ร้องไห้เลย คือเราอะ เขาเป็นคน emotional ใช่ แล้วหลิงเชื่อว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเชื่ออะไรง่ายอะหมายถึงว่าแบบสามารถ deep ลงไปเลยอะอาจจะเป็นเพราะ เชื่อ ว่า คนง่าย ใช่ไม่หมายถึงว่าหลิงคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์นำเหตุผลมา ใช่ กกว่า ใช่ เธอก็เลยสามารถแบบ จริงๆแล้วหลิงอยากศึกษาสิ่งนี้มาก คือสิ่งนั้นน่ะมันคือการที่สมมติอันนี้เราอยู่หลังมือ Aware ตัวเองนะ ก็คือเราฟังบรีฟใช่ปะฟังบรีฟแล้วสมมติว่าเราก็ขึ้นไปแล้วก็ทำหน้าตาน่าเกลียดแบบ อย่างเงี้ย แล้วน้ำตามันก็จะไหลออกมาเอง ๆเนี่ยโคตร amazing แต่มันน่าเกลียดแล้วมันก็เลยต้องปิดเอาไว้ไม่งั้นเราจะเป็น อย่างเงี้ยข้างนอกมันไม่ได้ แล้วก็เลยต้องใช้มือปิดเอาไว้ หรือไม่ก็แบบใช้วิธีแบบห่อตัวเอา อ๋อมันจะทำให้รู้สึกอึดอัด ไม่รู้ว่าแต่ห่อตัวแล้วมันเศร้าอ่ะ ก็เลย ใช่ ห่อ มันจะทางการแสดงมันก็จะแบบทำให้รู้สึก เออ อึดอัดหดหู่อะไรอย่าง มัน เงี้ย รู้สึกหดหู่ใช่ ใช่ ก็ทำไปเลย ง้อมามีบ้างไหม ของหนูเหรอ ของเจเจน่าจะไม่ค่อยมีอะไร คือของเจเจอะออมรู้สึกว่าเขาอะเล่นเป็นคาแรคเตอร์นิ่งๆได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ดูแข็งทื่ออะคือบางคนจริงเพราะเขารู้สึกว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าคาแรคเตอร์เรานิ่งๆอะค่ะน้องเฟิร์นมันก็จะแบบมีเส้นบางๆระหว่างนิ่งกับแบบเล่นไม่เป็นธรรมชาตินึกออกปะแต่เขาสามารถทำให้มันเป็นธรรมชาติได้แล้วแบบเหมือนเป็นตัวเขาเลย ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือนิ่งเป็นคนนิ่งamazing talent Amazing Thailand amazing talent โอเค ของพี่หนิงเป็นไรคะ ของพี่เป็นภพรัก ของออมเหรอคะ เพื่อนเล่นอย่าเล่นเพื่อนค่ะ ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อ๋อ อย่าเกินกว่านั้นได้ไหมเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดมากคิดไปไกลนะคะ ไม่ใช่แค่กับฉันนะ แล้วหลิง ฉันชอบเธอเพ อ๋ ราะ อชอบเธอบอกรัก เธอทุกครั้งที่ได้สงสัยเธอรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกที่เธอ ร้องมาเลยค่ะภพรักค่ะ รู้สุดท้ายค่ะลูกนี้ หลิงอ๋อ แต่ตอนชอบลูกเนี้ยเอาเป็นว่าลูกเนี้ยเป็นลูกเท่ มีรายการ เอาว่าชุดแรกก็เข้ากับพี่หลิงดีนะคะ เป็นชุดที่ดูชิลๆแล้วก็มีแบบเสื้อคลุมทับอย่างเงี้ยพี่หลิงชอบพี่หลิงชอบใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะน้องใส่ขีเผาก็สวยนะ กี่เผาอ๋อฉันจะเป็นสะใภ้จีน จะตัวเผาแล้วเนี่ย สำหรับหนูเป็นกี่เผาใช่ไหม ใช่ สำหรับพี่เป็นชุดแรกดูชิลๆมีแบบเสื้อคลุมดูเป็นพี่หลิงถ้าอยากมีโอกาสได้แต่งเหรอคะก็น่าจะแต่งเป็นผี คนปราบผี นี่คนปราบผี คน นี่ ปราบ ผี ผี คืออยากเป็นผีมาก ไม่รู้เป็นอะไรเป็นแบบความฝันวัยเด็กอยากเป็นผี เอ๊ะ 10 ปีเลยเหรอแต่งงา ปี น น้องออมเท่าไหร่อะแต่งงาน 32เราเล่น 32 เร็วไปปะแต่ก็แต่งแล้วกัน 32ก็33เองอ่ะ33ก็อาจจะแต่งงานแล้วนะสำหรับน้องออมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่รู้ ทำไมอ่ะแล้วเจ๊เอาอะไรมายืนยันเจ๊อย่างว่ามูจ่ามูสัว เจ๊ยืนยันไม่ได้หรอกแต่ว่าเจ๊คิดว่าเป็น แล้วเจ๊อ่ะ อีก10 ปีเจ๊ทำแหละ
อีก10 ปีเจ๊ก็ยังทำธุรกิจเหมือน แต่ เดิม เจ๊ก็น่าจะต้องแต่งงานนะตอน เจ๊ นั้น เป็น น่ะ เจ๊เป็น working woman ที่อยู่กับไอ้ชาชูกับเต้าหู้ อ้าวแล้วเจ๊จะรู้ได้ไงว่า ผมแต่งงานหรือไม่แต่งงาน รู้ เปล่านะคะ อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ค่ะ ว้าย แล้วก็อยากเลี้ยงหมาอีกเป็นเพื่อนคุณ เป้าหมายเล็กใช่ไหม แบบปล่อยจอยชีวิตใช้ง่าย เป้าหมายเล็กตอนนี้ก็คือแบบซื้อบ้านถือว่าเป้าหมายเล็กไหมเพราะทุกวันนี้แฟนคลับก็บอกรีบซื้อบ้านตลอดจนทุกคนรู้แล้วว่าลิงซื้อบ้าน เกิน เกินมากๆมีไหม ก็รู้สึกว่าพอแฟนคลับเยอะขึ้นงานก็หลากหลายมากขึ้น ใช่ ก็เลยไปหลากหลายประเทศ ได้แบบไปหลาย ๆ ที่มากขึ้น เจอคนมากขึ้น รู้จักคนเยอะขึ้น การใช้ชีวิตก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังมากขึ้น หัวผมโต อืม เยอะแยะเลย อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่คอยซัปพอร์ตพวกเราค่ะ แล้วก็เราว่าแบบพวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบพวกเรารักกันมากแค่ไหนค่ะ ก็หวังว่าเราจะอยู่แบบนี้ด้วยกันไปนาน ๆ ค่ะ ก็ดีใจมากที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ดีใจด้วยที่เราสามารถ inspire someone อืม ใช่ แล้วก็หวังว่าพวกเราก็ยังคงเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันของคุณนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หวังเลยหวังว่าทุกคนที่ได้มารู้จักเราเนี่ยมีความสุขค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขเยอะ Love you guys. วันไหนดีมัน Bye. Bye.